สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปับครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องเจ้าตัว DJI Pocket 3 ที่ออกเฟิร์มแวร์อัปเดตตัวใหม่ล่าสุดมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับก็คร่าวๆที่ผมสรุปมาให้มีทั้งหมด6ข้อสำหรับสิ่งใหม่ที่อัปเดตเข้ามาซึ่งในครั้งนี้ครับจะเป็นการอัปเดตทั้งตัวกล้องเองนะครับตัวแบตเตอรี่ handle แล้วก็รวมถึงเจ้าตัว DJI Mic 2 ด้วยเหมือนกันความสามารถใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในกันว่ามีอะไรยังไงบ้างไปครับข้อแรกครับผมว่าอันนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวจากของเดิมนะครับเจ้าตัว DJI Pocket 3 การถ่าย D-Log M 10 บิตแล้วก็ HLG 10 บิตถ่ายได้เฉพาะในโหมดวิดีโอ 4K 60เนาะถ้าเป็น 4K 120 หรือโหมด Slow Mo ตัวเนี้ยยังทำเป็น D-Log หรือเป็น HLG ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ใช้ได้แล้วครับที่โหมด 4K 120 เฟรม per secสามารถปรับเป็น D-Log M 10 บิตแล้วก็ HLG 10 บิตได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไปไม่ถึงตัว240เฟรม per sec นะครับตอนนี้ยังได้แค่ 4K 120ซึ่งผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างเพียงพอเลยทีเดียวจากครั้งก่อนที่ผมเคยบอกไปว่าเจ้าตัว DJI Pocket 3ครับมันยังทำได้แค่ 4K 60สำหรับ D-Log แล้วก็ HLG เนื่องจากว่าข้อมูลมันเยอะมากนะครับการที่ข้อมูลเข้ามาเพื่อประมวลผลมันเยอะมากเพราะนั้นถ้ามีเรื่องสีเข้ามาอีก120เฟรมมันค่อนข้างลำบากแต่ว่าตอนนี้ครับ DJI ก็ทำได้แล้วก็เอามาให้พวกเราใช้กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็โหมดต่อมาครับอันนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันเจ้าตัว DJI Mic 2 ที่แถมมาในชุด Creator Combo นะครับจากของเดิมเนี่ยถ้าเราปิดกล้องเราต้องปิดไมค์ด้วยถูกไหมครับแต่ว่าอัปเดตตัวใหม่ตัวนี้ถ้าเราปิดกล้องแล้วเราลืมปิดไมค์หรือไมค์ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับตัวกล้องประมาณ15นาทีนะครับเจ้าตัวไมค์หรือ DJI Mic 2เนี่ยจะออโต้ power off ให้ผมว่าอันนี้ดีมากๆเลยนะครับทั้งเรื่องของประหยัดพลังงานแล้วก็ลืมก็ไม่เป็นไรเนาะ15นาทีมันก็ปิดให้ซึ่งครั้งก่อนที่ผมเอาไปใช้มาบอกตรงๆว่าก็ลืมหลายรอบเหมือนกันครับสำหรับเจ้าตัวการปิดเจ้าตัว DJI Mic 2ต่อมาครับอันนี้จะเป็นเจ้าตัวอัปเดตตัวต่อมาของ DJI Mic 2 เนาะจะเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับไมค์ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันระหว่างทั้งตัวกล้องแล้วก็ตัวไมค์จริงๆหลักๆมันน่าจะเป็นเรื่องของตัวไมค์บิวอินในตัวกล้องมากกว่าเป็นการแบ็กอัพไฟล์เสียงนะครับด้วยไมค์ของตัวกล้องอันนี้ก็ไปเปิดกันได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆต่อ DJI Mic 2 อยู่แล้วถอยไปพูดไกลๆนะครับไมค์ที่ตัวกล้องจะยังทำงานด้วยนะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้ามีคนถือหรือคนอยู่ใกล้ๆหรือ Ambient Sound กล้องยังเก็บเข้ามาด้วยนะครับในขณะที่เพื่อนๆพูดด้วยไมค์ DJI Mic 2 เสียงก็เข้าเหมือนกันแล้วทีนี้จะแยกเสียงยังไงถ้าเราเปิดโหมดนี้เจ้าตัวไฟล์เสียงที่มาจาก Built-in Mic มันจะแยกเป็นอีก1ไฟล์ตอนที่เพื่อนจะ Export ออกมาจะมีอีก1ไฟล์เป็นไฟล์เสียง WAV นะครับตัวนั้นเป็นไฟล์เสียงก็สามารถดึงออกมาใช้ได้ต่างหากด้วยเหมือนกันหรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่าเราถอยออกไปไกลนะครับหรือเราถอยออกมาเราใช้ตัว DJI Mic แล้วแหละแล้ว DJI Mic เกิดดับไปหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆพูดกับกล้องตัวกล้องก็ยังบันทึกเสียงเข้าไปได้ด้วยเหมือนกันผมว่าอันนี้ก็ดีนะครับสมมติไมค์หันเผลอเอาไมค์ออกไปไกลๆปุ๊บเสียงมันเบาเรายังพูดกับกล้องอยู่กล้องก็ยังบันทึกเสียงให้เราได้ผมว่าอันนี้ดีมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องต่อมาครับสำหรับสายไลฟ์นะครับอันนี้ก็จากเว็บแคมตัวเดิมที่เป็น 1080p ถ่ายได้ที่25หรือ30เฟรม per sec ตอนนี้อัปเดตแล้วขึ้นมาเป็น50หรือ60เฟรม per sec เลือกได้ดีขึ้นผมว่าเพียงแต่ว่าก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเฟรมเรทมันสูงขึ้นนะครับข้อมูลที่ต้องส่งมันก็เยอะขึ้นเนาะก็ลองเลือกใช้ดูกันดีๆละกันอย่างที่ครั้งก่อนผมเคยทำไปให้ว่า USB-C เส้นเดียวครับเสียบเข้า OBS กับตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็อีกด้านหนึ่งเข้าที่ตัวเจ้า DJI Pocket 3 ก็สามารถไลฟ์ได้เลยอันนี้มันง่ายมากๆต่อมาอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ครับเป็นเรียกว่าเป็น reference line นะครับก็คือว่าเวลาเราตั้งโหมด16:9แล้วเปิดโหมดตัวนี้นะครับมันจะมีเส้นมาครอปให้เราเห็นว่าถ้าจาก16:9นะครับเราอยากถ่ายเป็น 2.35:1 หรือการถ่ายในรูปแบบสัดส่วนเป็น anamorphic เส้นลายจะต้องอยู่ตรงไหนนะครับบนจอมันจะมีเส้นลายตัวนี้บอกเราให้เรากะคร่าวๆได้ผมว่าอันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าจะได้ใช้งานกันหรือเปล่าสำหรับสายซีนีมาหรือใครที่อยากถ่ายวิดีโอในฟอร์แมตในสัดส่วนที่เป็น anamorphic ก็มันก็จะช่วยได้เหมือนกันตัวนี้ก็ลองเลือกใช้กันดู
นะครับแล้วก็ในเรื่องต่อมาครับเป็นการถ่าย time lapse เรียกว่าเป็นเซลฟี่ time lapse ที่มันจะฟลิปภาพให้เนาะให้เป็นด้านที่เหมือนเราตาเห็นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าได้ใช้งานกันหรือเปล่าเนาะจากของเดิมเนี่ยตัวฟลิปเนี่ยน่าจะเป็นในโหมดวิดีโอมีนะครับก็ลองไปปรับเปิดดูอยู่ในตัว setting นี่แหละนะครับลองปรับใช้กันดูเนาะอันนี้ก็เป็น6ข้อคร่าวๆนะครับที่อัปเดตขึ้นมาของเจ้าตัว DJI Pocket 3 ตอนนี้ล่าสุดณเดือนธันวาคมปี 2023 เนาะผมว่ายังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวต้องมีมาอีกแน่ๆครับของยังส่งมอบกันไม่หมดทุกคนเลยเนาะคอมเมนต์บอกกันนิดนึงใครสั่งไปแล้วได้ไม่ได้ยังไงบ้างใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบตรงไหนบ้างเอาจริงๆผมอยากทำคลิปเปรียบเทียบเนาะ DJI Pocket 3 Action 4 แล้วก็ GoPro 12 เพียงแต่ว่าลองดูว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละอันเนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงบ้างมันเหมาะกับใครอะไรยังไงบ้างตอนนี้เท่าที่ใช้มาเองนะครับผมยังไม่ค่อยเห็นในส่วนของข้อเสียของเจ้าตัว DJI Pocket 3 เลยอาจจะเอียงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าชอบที่สุดตอนนี้แล้วเดี๋ยวจะมาทำสรุปให้ฟังกันอีกทีนึงเทียบกล้อง3ตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับสำหรับวิธีการอัปเดตนะครับเจ้าตัว DJI Pocket 3 นะครับสำหรับรอบนี้เนาะก็เอาตัว Battery Handle ครับเสียบตูดของตัว DJI Pocket 3 แล้วก็เปิดโทรศัพท์เปิดแอป DJI Mimo App นะครับเชื่อมต่อกันให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นตัวดาวน์โหลดหรืออัปเดตเฟิร์มแวร์ก็กดตัวนั้นได้เลยครับที่โทรศัพท์เนาะจนดำเนินการเสร็จเรียบร้อยอันนี้สำหรับในส่วนของตัว DJI Pocket 3 กับตัว Battery Handle ก็อัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยหลังจากนั้นมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องทำแยกต่างหากก็คือเจ้าตัว DJI Mic 2 นะครับเจ้าตัว DJI Mic 2 ตัวนี้เพื่อนๆจะต้องเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับโดยใช้สาย Type C เสียบเข้า DJI Mic อีกด้านหนึ่งก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ในคอมเนาะก็เปิดโฟลเดอร์นั้นค้างไว้ก่อนหลังจากนั้นก็ไปเปิด Internet Explorer หรือพวกเบราว์เซอร์ต่างๆนะเพื่อเข้าไปที่ DJI เป็นเว็บไซต์ของ DJI เมื่อเข้าไปแล้วก็ลองหาดูครับอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดลงมาเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆลากเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้ไปใส่ในโฟลเดอร์ที่เป็นของเจ้าตัว DJI Mic 2 เมื่อใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถอดปลั๊กครับเดี๋ยวมันจะทำการอัปเดตตัวเองให้เป็นที่เรียบร้อยก็ไม่ยากนะครับค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนถ้าสงสัยยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาได้ก็ถ้าใครจะหาซื้อนะครับหรืออยากพรีออเดอร์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ www.zoomcamera.net นะครับแล้วก็ลิงก์ที่ description ด้านล่างลองไปดูกันเนาะร้านกล้องสีชมพูหรือว่าทั้ง8สาขาก็ได้นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายผมจัดโต๊ะทำงานใหม่สังเกตเห็นไหมครับเพื่อนตอนนี้เป็นโต๊ะแบบยาวเลยเพราะว่าเดิมมันเป็นโต๊ะเดียวเมตรกว่าๆผมนั่งทำงานคนเดียวตอนนี้ก็ลูกสาวเริ่มมีการบ้านมีอะไรต่ออะไรก็จะได้มานั่งทำห้องเดียวกันไปเลยนะครับเหมือนเป็นห้องทำงานห้องหนึ่งก็3คนโต๊ะเรียงยาวไปเลยนะครับก็จัดใหม่ของอีเกียโอเคไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย